หน้าโรงแรมเล็กๆกลางเมืองเปเรล่าผู้หญิงในชุดยูนิฟอร์มสีขาวกับเพื่อนอีก 3-4 คนยืนกอดกันแน่นอยู่ตรงบันไดทางขึ้นพื้นสั่นตึกโยกจนเห็นด้วยตาเปล่าแต่ไม่มีใครวิ่งสักคนทุกคนยืนรอให้มันหยุดแล้วอีก6 วินาทีต่อมาก้อนปูนจากระเบียงชั้นบนก็ร่วงลงมากระแทกพื้นตรงหน้าพวกเขาพอดีคลิป36 วินาทีนี้ถ่ายไว้ตอนแผ่นดินไหว 7.4 เขย่าโคลอมเบียและตอนนี้มันกลับมาถูกพูดถึงอีกรอบเพราะคนถ่ายเพิ่งเขียนโพสต์ยาวๆตอนครบ10 วันแล้วปิดท้ายด้วยประโยคสั้นๆประโยคนึงที่ผมอ่านแล้วนั่งนิ่งไปพักใหญ่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าประโยคนั้นคืออะไรเอาความคืบหน้าก่อนนะครับยอดผู้เสียชีวิตทั่วประเทศจากที่รายงานกันไว้289 รายล่าสุดหน่วยงานจัดการภัยพิบัติแห่งชาติของโคลอมเบียสรุปตัวเลขณวันที่21 สิงหาคมขยับเป็น321 รายบาดเจ็บ 4,500 กว่าคนและตัวเลขคนสูญหายที่เคยชนกันหนักระหว่าง100 กว่ากับ300 กว่าตอนนี้ทางการเคาะออกมาแล้วอยู่ที่257 คนส่วนคนที่ได้รับผลกระทบรวมทั้งประเทศเนี่ย 280,000 กว่าคนกระจายอยู่ใน476 เทศบาล15 จังหวัดบ้านเรือนเสียหายเกือบ 164,000 หลังในนั้นพังราบไปเลย 31,000 กว่าหลังส่วนตัวเลขความเสียหายที่รอกันมานานประธานาธิบดีอาเบลาโดเดลาเอสปริยาแถลงเมื่อวันที่17 สิงหาคมว่าประเมินเบื้องต้นราว30 ล้านล้านเปโซตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 310,000 ล้านบาทก้อนใหญ่สุดคือตัวอาคารที่เหลือเป็นถนนสะพานไฟฟ้าประปาแล้วรัฐบาลก็ออกกฤษฎีกาประกาศภาวะฉุกเฉินทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม30 วันเพื่อปลดล็อกงบกับอำนาจจัดซื้อแต่นักวิชาการที่นั่นเตือนไว้ว่าเลขนี้คือมูลค่าของที่พังนะฮะไม่ใช่เงินที่ต้องสร้างคืนซึ่งมักจะบานกว่านั้นเสมอเฉพาะเปเรล่าเมืองเดียวโรงเรียนรัฐเสียหายหนัก165 แห่งเด็กราว 58,000 คนไม่มีที่เรียนจนรัฐมนตรีมหาดไทยต้องออกมาขอให้จัดเรียนออนไลน์ไปพลางๆก่อนเอาแหละกลับมาที่คลิปนะครับตึกในคลิปคือโรงแรมกัสติยาเรอัลอาคารก่ออิฐ4 ชั้นย่านกลางเมืองเปเรล่าเป็นโรงแรมเล็กๆ24 ห้องเดินไปห้าง2 นาทีต้องแยกให้ชัดก่อนว่าตึกนี้คนละหลังกับโรงแรมดีเบนี่ที่ถล่มทั้งหลังและมีคนเสียชีวิตตัวกัสติยาเรอัลเองเนี่ยรอดมาได้ไม่ถล่มไม่มีรายงานคนตายในตึกนี้แต่หลังเกิดเหตุ2 วันทางโรงแรมโพสต์แจ้งลูกค้าเองว่าพนักงานปลอดภัยดีทุกคนแล้วขอปิดบริการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยเพราะโครงสร้างได้รับความเสียหายและมีเรื่องแปลกตามมาอย่างปรากฏว่าพอวันที่20 สิงหาคมเกิดแผ่นดินไหว 7.2 ที่เมืองอายากุโชประเทศเปรูคลิปหน้าโรงแรมนี้ถูกยกไปโพสต์ใหม่เป็นภาพจากเปรูยอดวิวรวมกันหลายแสนจนองค์กรตรวจสอบข้อมูลทั้งในเม็กซิโกเปรูและชิลีต้องออกมาชี้พิกัดให้ดูทีละจุดทั้งป้ายชื่อโรงแรมร้านสะดวกซื้อข้างๆแล้วก็โบสถ์ฝั่งตรงข้ามเทียบกับภาพถนนในแผนที่ยืนยันว่าที่เห็นคือเปเรล่าไม่ใช่เปรูทีนี้มาถึงส่วนที่คนถามกันมามากที่สุดคือวินาทีที่ 22 เป็นต้นไปที่จู่ๆมวลฝุ่นสีเทาน้ำตาลก้อนมหึมาพวยพุ่งออกมาจากชั้นล่างของตึกเหมือนมีอะไรระเบิดอยู่ข้างในแล้วกลืนถนนทั้งเส้นจนมองไม่เห็นทางผมจะอธิบายง่ายๆแบบนี้นะฮะฝุ่นแบบนั้นไม่ได้มาจากไฟไม่ได้มาจากแก๊สมันมาจากอิฐกับปูนที่ถูกบดเป็นผงในเสี้ยววินาทีคือต้องเข้าใจก่อนว่าผนังก่ออิฐเนี่ยตัวที่ยึดอิฐแต่ละก้อนไว้ด้วยกันคือปูนก่อซึ่งอ่อนกว่าตัวอิฐพอตึกโยกซ้ายขวาแรงๆปูนตรงรอยต่อจะแตกก่อนเป็นอันดับแรกแตกเป็นรอยเฉียงไขว้กันคล้ายกากบาทวิศวกรเรียกว่าการวิบัติด้วยแรงเฉือนพอผนังหมดกำลังปุ๊บน้ำหนักที่มันเคยแบกอยู่ก็ทิ้งตัวลงมาทั้งแผงอิฐปูนก่อปูนฉาบกระแทกกันจนแหลกเป็นผงละเอียดพร้อมกันนั้นอากาศที่อยู่ในช่องว่างข้างในก็ถูกบีบดันออกมาทางช่องเปิดผลก็คือฝุ่นพุ่งออกด้านข้างเหมือนแรงระเบิดทั้งที่ไม่มีระเบิดสักลูกคุณผู้ชมเคยเห็นเวลาเขาทุบตึกไหมฮะฝุ่นมันพุ่งแบบเดียวกันเป๊ะต่างกันแค่อันนั้นตั้งใจทุบอันนี้ธรรมชาติทุบให้แล้วทำไมถึงพุ่งออกจากชั้นล่างไม่พุ่งจากชั้นบนอันนี้แหละคือหัวใจชั้นล่างของอาคารพวกโรงแรมร้านค้าตึกแถวมันมักเป็นพื้นที่โล่งเป็นล็อบบี้เป็นหน้าร้านเป็นที่จอดรถผนังน้อยเสาน้อยประตูกระจกบานใหญ่ในขณะที่ชั้น2 3 4เต็มไปด้วยผนังห้องพักกั้นเป็นตารางแน่นหนาเวลาแผ่นดินไหวเขย่าแรงมันจะไล่ลงมากองอยู่ที่ชั้นล่างสุดกลายเป็นว่าชั้นที่แข็งน้อยที่สุดกลับต้องแบกแรงมากที่สุดวิศวกรเรียกอาการนี้ว่าชั้นล่างอ่อนซึ่งเป็นสาเหตุที่ตึกถล่มทับกันเป็นชั้นๆในแผ่นดินไหวทั่วโลกถามว่าจุดไหนรับน้ำหนักก็คือเสาชั้นล่างกับผนังก่ออิฐที่แทรกอยู่ระหว่างเสานั่นแหละผนังพวกนี้ตอนเขียนแบบเขาไม่ได้ตั้งใจให้มันรับแรงด้วยซ้ำแต่พอเจอของจริงมันดันไปช่วยเสาเปล่าในพริบตาภาระทั้งหมดเด้งกลับไปที่เสาเปล่าๆในพริบตาตรงหัวเสากับตีนเสาคือจุดที่รับหนักที่สุดครับและเป็นจุดที่พังก่อนเสมอเคสนี้ยังนับว่าโชคดีตรงที่มันไม่ได้พังถึงขั้นทับกันลงมาทั้งหลังดูจากที่ตึกยังยืนได้ฝุ่นก้อนนั้นเนี่ยน่าจะมาจากผนังกับส่วนประกอบชั้นล่างที่แตกยุบไปบางส่วนไม่ใช่โครงสร้างหลักขาดทั้งแนวแต่ก็มากพอที่โรงแรมต้องปิดตัวเองและมากพอจะบอกเราว่ามันเฉียดแค่ไหน
แล้วอย่าคิดว่าพอสั่นจบแล้วจะจบนะครับวันที่ 18 สิงหาคม 8 วันเต็มหลังแผ่นดินไหวบ้าน 3 ชั้นหลังหนึ่งกลางเมืองเปเรราถล่มลงมาเองเฉยๆฝุ่นพุ่งเหมือนกันเป๊ะโชคดีที่อพยพคนออกไว้ก่อนแล้วเลยไม่มีใครเจ็บตึกที่ร้าวแล้วเนี่ยกำลังของมันหายไปแล้วจริงๆย้อนกลับมาที่คนที่ยืนอยู่หน้าตึกนะฮะ5 วินาทีแรกทุกคนยืนกอดกันนิ่งไม่มีใครขยับทั้งที่ตึกโยกอยู่ตรงหน้าพอถึงวินาทีที่ 6 เศษปูนจากระเบียงชั้นบนร่วงลงมากระแทกพื้นดังตูมทุกคนถึงกรีดร้องและวิ่งกระจายออกไปทางถนนจังหวะเดียวกันนั่นเองมีชายหนุ่มคนหนึ่งวิ่งออกมาจากในตึกไม่ได้ใส่เสื้อมีแค่ผ้าเช็ดตัวสีขาวผืนเดียวพันเอวไว้หน้าตาตื่นสุดขีดผมคิดว่าคำอธิบายเรื่องนี้ไม่ซับซ้อนเลยนะครับเขาน่าจะกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องพักแล้วพอนึกภาพตามก็เข้าใจเลยว่าทำไมถึงไม่คว้าอะไรติดมือมาสักชิ้นเพราะห้องน้ำเนี่ยเป็นจุดอันตรายมากตอนแผ่นดินไหวทั้งกระจกทั้งกระเบื้องทั้งพื้นเปียกลื่นแล้วห้องน้ำในตึกเก่าๆมักกั้นด้วยผนังก่ออิฐบางๆที่ไม่มีเหล็กเสริมเลยพอผนังร้าวเอียงกระเบื้องทั้งแผงจะร่วงลงมาพร้อมกันคนที่อยู่ในนั้นมีทางเลือกเดียวคือออกมาก่อนเอาชีวิตไว้ก่อนเสื้อผ้าว่ากันทีหลังแต่จุดที่ผมอยากให้ฟังดีๆคือ5 วินาทีแรกที่ไม่มีใครขยับนั่นแหละคนไทยคลิปเขียนไว้ในโพสต์ตอนครบ10 วันว่าเวลาเกิดแผ่นดินไหวคนเรามักคิดว่าเดี๋ยวมันก็หยุดแล้วก็ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นโดยไม่รู้เลยว่าอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นประโยคนี้ตรงกับสิ่งที่นักจิตวิทยาภัยพิบัติศึกษากันมาเป็น10 ปีเขาเรียกว่าอคติคิดว่าทุกอย่างยังปกติดีสมองคนเราตัดสินสถานการณ์ใหม่ด้วยประสบการณ์เก่าที่ผ่านมาแผ่นดินไหวเล็กๆมันสั่นแป๊บเดียวแล้วหยุดสมองก็เลยสรุปให้อัตโนมัติว่าคราวนี้ก็คงเหมือนเดิมและมีงานวิจัยเก่าชิ้นหนึ่งพบว่าคนเรามักมองหาการยืนยันจากคนรอบข้างเฉลี่ยราว4 ครั้งก่อนจะตัดสินใจว่าจะหนีดีไหมคุณผู้ชมลองคิดดูนะฮะแผ่นดินไหวให้เวลาเราไม่ถึง10 วินาทีแต่สมองขอเวลาถามคนรอบข้าง4 รอบมันไม่ทันหรอกฮะแล้วยังมีอีกอาการซ้อนเข้ามาคืออาการตัวแข็งทื่อร่างกายค้างอยู่กับที่ขยับไม่ออกทั้งที่หัวสั่งให้วิ่งอันนี้ไม่ใช่ความขี้ขลาดนะครับมันเป็นกลไกเก่าแก่ที่ติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่ยุคเจอสัตว์ร้ายมีเรื่องเล่าจากโคลัมเบียรายหนึ่งสามีบอกว่าตอนพื้นเริ่มสั่นภรรยาเขายืนแข็งทื่ออยู่กับที่ขยับไม่ได้เลยสักนิดสุดท้ายหนีไม่ทันและปัญหาก็คือที่คนกลุ่มนั้นเนี่ยเลือกยืนกอดกันมันคือใต้ระเบียงหน้าตึกพอดีซึ่งเป็นจุดอันตรายที่สุดจุดหนึ่งระเบียงกันศาสตร์ราวกันตกป้ายชื่อกระจกหน้าตึกของพวกนั้นยื่นออกมาจากตัวอาคารยึดกับโครงสร้างหลักด้วยจุดต่อไม่กี่จุดเวลาสั่นมันเลยหลุดร่วงก่อนเพื่อนสถิติจากหลายประเทศชี้ตรงกันว่าคนบาดเจ็บและเสียชีวิตจากของหล่นใส่มากกว่าจากตึกถล่มทั้งหลังเสียอีกหน่วยงานภัยพิบัติเขาถึงสอนเหมือนกันหมดทั้งโลกว่าอยู่ข้างในให้อยู่ข้างในหมอบลงกับพื้นมุดใต้โต๊ะที่แข็งแรงเอามือกอดหัวไว้แล้วจับขาโต๊ะให้แน่นจนกว่าจะหยุดสั่นอย่าวิ่งออกมาระหว่างที่ยังสั่นเพราะพื้นมันขยับวิ่งก็ล้มแล้วข้างนอกกำลังมีอิฐกับกระจกร่วงอยู่ส่วนใครที่อยู่ข้างนอกอยู่แล้วให้เดินออกห่างตึกเสาไฟสายไฟแล้วหมอบลงป้องหัวไว้อย่าไปยืนชิดกำแพงเด็ดขาดเอาล่ะกลับมาที่ประโยคที่ผมค้างไว้ตั้งแต่ต้นในโพสต์ยาวๆที่พูดถึงเปเรราว่าต้องการความสามัคคีความเห็นอกเห็นใจความอดทนแล้วก็ศรัทธาค่อยๆก้าวไปทีละวันตอนท้ายสุดมีบรรทัดหนึ่งเขียนไว้สั้นๆว่าถ้าใครมีช่องทางหรือโอกาสในการทำงานรบกวนบอกด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง10 วันหลังแผ่นดินไหวคนที่รอดมาได้กำลังหางานทำนี่แหละครับคือด้านที่ข่าวภัยพิบัติไม่ค่อยเล่ากันเพราะพอตึกที่คุณทำงานอยู่ถูกสั่งปิดปุ๊บงานของคุณก็หายไปในวันเดียวกันโดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดสักอย่างลองดูตัวอย่างจริงนะฮะเมืองไครสต์เชิร์ชนิวซีแลนด์หลังแผ่นดินไหวใหญ่ห้องพักย่านใจกลางเมืองหายไปจาก 4,200 ห้องเหลือราว 1,500 ห้องภายใน2 ปีส่วนตลาดจัดประชุมสัมมนาเหลือแค่ราว 5% ของเดิม 5% นะครับ 5คุณผู้ชมลองนึกภาพว่าถ้าเราเป็นพนักงานต้อนรับเป็นแม่บ้านเป็นกุ๊กเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ย่านนั้นจะไปทำมาหากินที่ไหนแล้วกว่านักท่องเที่ยวจะกลับมาเท่าเดิมก็ปาไป5 ปีแล้วบ้านเราล่ะอันนี้ไม่ต้องเดาไกลเลยย้อนไปวันที่ 28 มีนาคมปี 2568 แผ่นดินไหวที่พม่าเขย่าถึงกรุงเทพตึกสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินที่กำลังก่อสร้างย่านจตุจักรถล่มลงมาช่วงบ่ายโมงกว่าคนงานเสียชีวิตไป96 รายจนถึงวันนี้คดียังไม่จบอัยการสั่งฟ้องไป23 รายทั้งนิติบุคคลและตัวบุคคลศาลนัดสืบพยานโจทย์นัดแรกไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมายังไม่มีใครถูกตัดสินว่าผิดอันนี้ต้องรอศาลว่ากันนะครับและสิ่งที่คนเมืองต้องรู้ไว้คือใต้กรุงเทพเป็นแอ่งดินเหนียวอ่อนหนามากซึ่งทำหน้าที่เหมือนเครื่องขยายเสียงให้แรงสั่นสะเทือนนักวิจัยด้านแผ่นดินไหวของไทยประเมินว่าดินชั้นนี้ขยายแรงสั่นได้ราว 3-6 เท่าแถมยังยืดเวลาสั่นออกไปได้ถึงประมาณ2 นาทีศูนย์กลางอยู่ไกลเป็นพันกิโลก็ยังรู้สึกได้นี่คือเหตุผลที่ตึกสูงบ้านเราโยกแรงกว่าที่หลายคนคิดส่วนเรื่องตังผมอยากให้จำ3 อย่างนี้ไว้
อย่างแรกกรมธรรม์อัคคีภัยบ้านอยู่อาศัยทั่วไปเนี่ยมันคุ้มครองภัยธรรมชาติรวมแผ่นดินไหวด้วยก็จริงแต่รวมทุกภัยแล้วจ่ายไม่เกิน 20,000 บาทต่อปีซึ่งซ่อมอะไรแทบไม่ได้ใครอยากได้วงเงินจริงจังต้องซื้อความคุ้มครองเพิ่มเองอย่างที่2เงินสำรองฉุกเฉินที่ปรึกษาการเงินแนะนำกันมานานว่าควรมีค่าใช้จ่ายจำเป็น 3-6 เดือนเก็บไว้ในที่ที่ถอนได้ทันทีไม่ใช่ล็อกไว้ในของที่ต้องรอ3วันกว่าเงินจะเข้าอย่างที่3ถ้าเป็นลูกจ้างประกันสังคมมาตรา 33แล้วที่ทำงานเสียหายจนเปิดกิจการไม่ได้เพราะภัยธรรมชาติอันนี้เข้าข่ายว่างงานจากเหตุสุดวิสัยได้เงินทดแทนครึ่งหนึ่งของค่าจ้างสูงสุดปีละ180วันแต่มีเงื่อนไขว่าต้องส่งเงินสมทบครบตามเกณฑ์แล้วต้องไปขึ้นทะเบียนผู้ว่างงานภายใน30วันช้ากว่านั้นสิทธิ์หายไปเปล่าๆรวมความแล้วก็คือแผ่นดินไหวไม่ได้เอาแค่ตึกมันเอางานคนไปด้วยแล้วงานเนี่ยฟื้นช้ากว่าตึกเสียอีกคลิป36วินาทีนั้นสอนเราได้เยอะมากนะฮะ5วินาทีแรกไม่มีใครขยับวินาทีที่6ปูนร่วงที่เหลือคือวิ่ง คุณผู้ชมครับ ถ้าวันหนึ่งพื้นบ้านเราสั่นขึ้นมาจริงๆ สิ่งที่ช่วยชีวิตไม่ใช่ความกล้า แต่คือการที่ร่างกายรู้ไว้ล่วงหน้าแล้วว่าต้องทำอะไรใน3วินาทีแรก ถ้าถึงตอนนั้นแล้วเรายังต้องมานั่งคิดว่าจะหมอบดีหรือจะวิ่งดี ก็แปลว่าเรายังไม่ได้เตรียมตัวมาเลยสักนิด